สิ่งที่เราได้ให้ทางกรมท้องถิ่นนะฮะได้ตรวจสอบผลคะแนนที่เป็นคะแนนดิบนะกับคะแนนที่ประกาศผลเนี่ยนะครับคะแนนที่เรามาเปรียบเทียบกันแล้วเนี่ยก็พบความผิดปกติที่ผมบอกไปแล้วนะครับก็แบ่งเป็น3กลุ่มกลุ่มแรกก็คือคะแนนที่มันห่างกันชัดเจนที่ถูกอัพขึ้นมานะ3,000 กว่าคนกลุ่มที่2ก็คือกลุ่มที่คือคะแนนเขาดีอยู่แล้วแต่เพิ่มขึ้นอีกก็คือผิดปกติอีกนะแต่ว่าเขาคะแนนดีอยู่แล้วแต่เพิ่มขึ้นอันนี้1,000 กว่าคนและกลุ่มที่3ก็คือกลุ่มที่มันห่างกันแค่1คะแนนแล้วก็แผ่นเอกสารไม่ชัดอย่างเงี้ยต่างๆเนี่ยประมาณ400 กว่าคนทั้ง3กลุ่มนี้รวมเป็น 5,814 คนเราก็จะส่งเนี่ยทั้งหมดเนี่ยให้กับทางกกลางซึ่งกกลางก็จะเป็นผู้มีอำนาจหน้าที่ในการที่จะพิจารณาว่านี่เกิดความผิดปกติขึ้นก็จะพิจารณาเพิกถอนเรื่องของโซนนี่คือเป็นเรื่องหนึ่งแหละคุณตู่นะอาจารย์ศิรวัตรมันเป็นโซนเป็นเรื่องเนี่ยมันถามว่าสำคัญไหมก็สำคัญแต่จริงๆสำคัญมากกว่านั้นคือเรื่องของความปลอดภัยของสถานที่ต่างๆโดยเฉพาะสถานที่ที่ต้องรองรับคนเข้ามาเยอะๆใช่ร้านอาหารเองก็ดีนะครับตอนนี้มันถูกแปลงสภาพเพราะมันอยู่นอกโซนนิ่งไงไม่สามารถที่จะให้เป็นสถานบันเทิงได้เขาเลยแปลงสภาพขอใบอนุญาตเป็นร้านอาหารแต่การดำเนินการพฤติกรรมมันไม่ใช่ร้านอาหารมันกลายเป็นผับเป็นบาร์เป็นสถานบันเทิงมีดนตรีมีนักร้องมีแบบเต้นมหรสพอะไรกันเต็มไปมากมายเลยปัญหามันอยู่ตรงนี้มากกว่าใช่แล้วทำไมมันถึงเกิดขึ้นได้ครับก็เพราะคนที่อนุญาตให้ทำหลับตาข้างหนึ่งหรือเปล่าเพราะว่ามันมีส่วนบางตาอันนี้ข้างเดียวนะบางทีเขาบัง2 ตาเลยมองไม่เห็นเลยผมยกตัวอย่างอย่างนี้นะครับผมเจอพรรคพวกที่เขาอยู่ในพื้นที่ซึ่งคือเขตเนี่ยมีทั้งคนที่รีดไถและไม่รีดไถนะครับในกรณีของเจ้าของผับดังแห่งหนึ่งนะครับที่เป็นรุ่นน้องเนี่ยแล้วเป็นผับดังมากพูดไปแล้วคนรู้จักเลยเนี่ยเคสเนี่ยโชคดีเจอพื้นที่ซึ่งเขตไม่รีดไถนะครับแล้วเขตไม่รีดไถเนี่ยมาตรวจนะครับปีหนึ่งตรวจ4 ครั้งในเคสเนี่ยเขาชอบมากเลยเพราะเขาเป็นคนที่เป็นผู้ประกอบการที่ดีไงตรงชิ้นนะตรงชิ้นนะครับชอบมากเลยพี่มาตรวจผมเยอะๆพี่ชอบคนที่จะต้องมาตรวจมีทั้งสำนักงานเขตนะครับแล้วก็มีทั้งสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยทั้ง2 ส่วนอยู่ภายใต้กทมนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเกิดได้ผอ.เขตที่ขยันนะครับแล้วตรงไปตรงมาเนี่ยจะเป็นเรื่องที่ดีเพราะฉะนั้นผมว่าวันนี้สิ่งที่อาจจะต้องไปคุยนะครับอาจจะต้องถามอาจารย์ชัชชาติว่าวันนี้เรื่องของเขตในกทมเนี่ยสำนักงานเขตต่างๆเนี่ยมีการปล่อยปละละเลยให้เขตต่างๆเนี่ยครับทำการมองไม่เห็นหลับตาข้างเดียวกับสถานประกอบการในลักษณะนี้หรือเปล่าแล้วอาจารย์ชัชชาติต้องไปไล่ดูแล้วว่าสำนักงานเขตต่างๆนะครับและสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยของอาจารย์ชัชชาติเองเนี่ยครับไปไล่ตรวจผับสถานบริการทั้งหมดเนี่ยเข้มข้นขนาดไหนเพราะถ้าตรวจปุ๊บเนี่ยมันเห็นอยู่แล้วว่าผิดคือเคสผับที่ไฟไหม้เนี่ยนะครับแค่เราเห็นภาพถ่ายเราก็สงสัยแล้วว่ามันเป็นอย่างนี้ได้ยังไงมันเปิดอย่างนี้ไงเพดานมันเตี้ยอย่างนี้ได้ยังไงใช้โต๊ะเก้าอี้เป็นไม้ทั้งร้านอย่างนี้ได้ยังไงใช้ฝ้าแบบนี้ยังไงคือถ้าคุณตรวจปุ๊บมาคุณเห็นคำถามคือไอ้คนที่มีหน้าที่ตรวจมันไม่เห็นเพราะอะไร1มันไม่ตรวจ2ตรวจแล้วมันเห็นแล้วก็บอกว่าเมื่อผมเห็นว่าพี่ผิดพี่ให้ผมเดือนละ30,000แล้วผมก็จะปล่อยผ่านใช่ผมคิดว่าในกทมเนี่ยจำนวนมากเป็นแบบนี้รู้ว่าผิดแต่ปล่อยผ่านเพราะฉะนั้นวันนี้ต้องเช็คบินทั้งตำรวจและสำนักงานเขตว่ารับอะไรหรือไม่อะไรอันนี้คือนครบาลผมขอไปภูธรนิดครับเพราะว่าพี่ตู่บอกว่านี่สวยนี่ต่างจังหวัดนะต่างจังหวัดนะหัวละ 5,000นี่คือต่างจังหวัดนะ16 หน่วยงานละ 5,000ที่ต้องจ่ายทุกๆเดือนนะฮะคราวนี้พอมาที่ภูธรเราก็จะเกิดคำถามเหมือนกันนะว่าอ้าวแล้วคนที่ไปตรวจอะทำไมถึงเรียกรับเงินเพราะเขาลงทุนหรือเปล่าลงทุนคือความหมายคืออะไรฮะอย่างกรณีโกงสอบไงเพราะเขาลงทุนไปเยอะเขาต้องถอนทุนไงก็เลยกลายเป็นช่องว่างจริงๆมาดูต้นตอจริงๆมันอาจจะมาจากเรื่องพวกนี้ทั้งหมดเลยนะคือตั้งแต่แรกนะครับวันนี้เราเห็นตั้งแต่แรกเข้าและระหว่างทางวิ่งเต้นแต่งตั้งโยกย้ายทุกอย่างเป็นค่าใช้จ่ายทั้งสิ้น ทีนี้เนี่ยนะครับวันนี้ต้องมองประเทศไทยแล้วนะเรากำลังจะเป็นประเภทวันชนวันเดือนชนเดือนปีชนปีงบประมาณแผ่นดินเนี่ยรายรับเท่ากับค่าใช้จ่ายพอดีเป๊ะเลยค่าใช้จ่ายที่ว่าก็คือเงินเดือนงบผูกพันนะใช้หนี้ดอกเบี้ยเงินต้นเสมอกันแต่ว่ากฎหมายบัญญัติว่าจะต้องมีงบพัฒนา 20%ทีนี้เมื่อมันเก็บได้เท่านี้ต้องกู้ในเรื่องของการพัฒนาดังนั้นเนี่ยนะครับในแต่ละประเทศที่เขายกเครื่องเนี่ยอย่างเวียดนามเขาลดจำนวนข้าราชการนะควบรวมจังหวัดของเรานี่เพิ่มข้าราชการทั้งที่เนี่ยครับการเพิ่มก็เห็นนะครับกรณีไอ้ท้องถิ่นเนี่ยนี่ไงความอยากที่จะเพิ่มผมไม่เชื่อว่าเวลานี้ท้องถิ่นอยากจะได้คนเพิ่ม
เพราะค่าใช้จ่ายงบประจำนี่มันมากงบอุดหนุนก็น้อยลงปีนี้กับสภาพงบประมาณเป็นอย่างนี้เนี่ยทีนี้เนี่ยนะครับเมื่อลองไปดูเนี่ยแต่ละอาชีพเนี่ยล้วนแต่มีการนะครับนี่แรกเข้าต่อมาระหว่างทางนี่วิ่งเต้นกันมากที่สุดและไม่ใช่เฉพาะกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นครับลองไปดูที่คนทำเรื่องนี้เนี่ยนะครับทำไมเขาแปะยศชั้นประทวนแปะหน้าล่ะลองไปศึกษาดูแต่มันนะครับทั้งที่เขามีด็อกเตอร์ตามหลังนะเห็นไหมว่าอาชีพก่อนหน้านี้คืออะไรคือต้องสืบสาวราวเรื่องนี้นะครับเห็นไหมคนผมไม่ได้ไปว่านี่นะครับเป็นด็อกเตอร์แล้วจะไปใส่จ่าทำไมมีเหตุผลอะไรไหมทำไมน่าคิดนะเห็นไหมคิดนะมันต้องมีลักษณะพิเศษสิผมเนี่ยก็อยากบอกว่าถึงไหนเนี่ยนะครับประเทศมันควรที่จะปฏิรูปใหญ่หรือขนาดปฏิวัติหรือจะเรียกอะไรก็ได้ยกเครื่องเพราะนี่นะครับถ้าไม่ลดนี่มันชนเพดานแล้วนะและต้องกู้ทุกปีแล้วปัญหาว่าแล้วใครจ่ายแล้วเพดานนี่เหลือ 2% ต้องขยายเพดานแล้วต่อไปเนี่ยนะครับมันก็จะต้องทะลุหลังคาเพราะว่าถ้าไม่คิดทำอะไรเลยในประเทศมันไปไม่ได้แล้วคือวันนี้ในคุณผมดูหน่วยงานมันซ้ำซ้อนกันหมดเรื่องการใช้คนส่วนกลางส่วนภูมิภาคส่วนท้องถิ่นและระหว่างส่วนท้องถิ่นด้วยกันเองคืองานที่ถ้าใช้คนเพียงแค่คนเดียวเนี่ยรัฐบาลจ้าง10 คนใช่ถังแตกซะอย่างนี้นี่จ้าง10 คนจริงๆและอยู่ในสภาพแบบนี้นี่ไม่นับบวกลูกจ้างอะไรสารพัดผมไม่ได้ไปขัดขวางอาชีพเขานะแต่ว่าถ้ารัฐบาลจะจัดการอะไรเอาคนที่มีคุณภาพก็ต้องจ่ายค่าชดเชยให้เขาไปประกอบอาชีพอย่างอื่นนะครับคือบ้านเราเนี่ยนะครับความจริงเนี่ยศาลเนี่ยเขาคิดถูกแล้วคัดเลือกตามคุณภาพคุณจะสอบจำนวนเท่าไหร่ก็แล้วแต่คัดเลือกตามคุณภาพเอาคะแนนผ่านเป็นว่าใช้ได้ไม่ใช่และไม่มีไอ้ชุด TOR บ้าบอข้อแตกไอ้ชุดข้อสอบนี่นะครับมีคนออกข้อสอบหลายคนและมีชุดย้ำข้อสอบอีกแล้วก็ล็อกตัวเห็นไหมไม่ใช่ TOR กันแบบนี้โอ้นะครับเดี๋ยวแต่เราก็ต้องอยู่กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นอย่างนี้ต่อไปเดี๋ยวที่น่ากลัวนะคือลองฟังในคลิปแรกเห็นไหมสอบไปแล้วมาจ่ายตังค์ตามหลังไอ้นี่ไปแก้ไขข้อสอบ 5,814 คนส่วนที่จ่ายครบก่อนนะเขียนชื่อนามสกุลเลขแล้วก็ไม่ผลเลยคนไปผลใหม่ให้ไอ้นี่หนักกว่าอีกเรามาถึงจุดนี้แล้วนะฮะคุณผู้ชมครับไหนพูดถึงเรื่องของการโกงสอบที่พี่ตู่เปิดมา 5,814 รายคุณผู้ชมครับนี่คือข้อมูลล่าสุดนะฮะไอ้นี่ไปแก้ไขกระดาษคำตอบแก้ไขคะแนนเขาบอกว่าทางคณะกรรมการได้แบ่งความผิดปกติออกเป็น3 กลุ่มหลักๆนะครับกลุ่มแรกคือพวกที่คะแนนพุ่งพรวดเพิ่มขึ้นอย่างผิดสังเกตตรงนี้มีประมาณ 3,000 กว่ารายกลุ่มที่2คือพวกที่สอบได้คะแนนดีอยู่แล้วแต่กลับมีคะแนนเพิ่มขึ้นไปอีกอย่างผิดปกติกลุ่มนี้ประมาณ 1,000 กว่ารายและกลุ่มสุดท้ายคือพวกที่คะแนนต่างกันแค่1 คะแนนแต่พอดูเอกสารกระดาษคำตอบกลับพบว่ามีความไม่ชัดเจนซึ่งมีอยู่ประมาณ400 กว่ารายจากหลักฐานความผิดปกติที่ชัดเจนขนาดนี้ที่ประชุมกสทจึงมีมติเด็ดขาดให้ส่งชื่อทั้งหมด 5,814 รายชื่อนี้ไปให้คณะกรรมการกลางพิจารณาดำเนินการเพิกถอนการบรรจุหรือไม่โดยต้องจับตาดูในวันที่ 23 กรกฎาคมนี้นะครับว่าจะมีมติหรือไม่อย่างไรอาจารย์ศิโรจน์คิดว่ามันต้องมีมติยังไงฮะคือกลุ่มนี้สำหรับผมต้องออกสถานเดียวนะครับต้องออกสถานเดียวเพราะว่ากระบวนการพิสูจน์มันชัดเจนแล้วว่าเขาได้คะแนนมันผิดปกติเพราะฉะนั้นเขาไม่ควรจะเป็นข้าราชการตั้งแต่ต้นแต่ถ้าสมมติเกิด 5,000 กว่าคนนะด้วยความเคารพโดนถอดหมดแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นกับระบบราชการไทยไม่เกิดอะไรเลยครับหายไปเลยนะ5,000ไม่เป็นไรครับก็เอาคนอื่นขึ้นมาแทนดีครับยังมีคนทำงานพอคะแนนที่ถัดไปก็ขึ้นมาแทนได้เพราะฉะนั้นไม่มีปัญหาอะไรเลยใช่ไหมคือเราไม่จำเป็นต้องเลี้ยงคนที่เข้าสู่ตำแหน่งด้วยการโกงอยู่แล้วนะครับเพราะว่าแต่ละคนที่เราเลี้ยงเขาด้วยการโกงเนี่ยผมตีง่ายๆสมมุติแต่ละคนเป็นข้าราชการท้องถิ่นจนถึงอายุ60นะแล้วก็สมมติเงินเดือนแต่ละคนเฉลี่ยเอาแค่ 30,000 จนถึงอายุ60แล้วกันนะครับเราต้องเลี้ยงคนพวกนี้กว่าจะอายุ60เนี่ยนะเฉพาะเงินเดือนถ้าเขาได้แค่ 30,000 นะ13 ล้านแล้ว13 ล้านแล้วนะครับแล้วถ้ากว่าแต่ละคนจะโตไปเป็น 50,000 60,000 บางคน20-30 ล้านนะครับเพราะฉะนั้นเราไม่ควรต้องเสียตังค์คนที่เข้าสู่ตำแหน่งด้วยการทุจริตเพราะคนที่ทุจริต
ตอนนี้ก็ต้องถอนทุนในวันหน้าไอ้พวกสำนักงานเขตที่มันรับเงินผับบาร์ผิดกฎหมายไอ้พวกตำรวจที่มันรับเงินผับบาร์ผิดกฎหมายมันก็มาจากการที่มันรับเงินมันซื้อตำแหน่งไง มันลงทุนไปแล้ว ใช่เมื่อมันต้องจ่าย ถนทุน 300,000 บาทต่อตำแหน่ง 400,000 บาทต่อตำแหน่งมันก็ต้องไปรีดไถมันก็ต้องไปตบทรัพย์มันก็ต้องไปทุจริตเพราะฉะนั้นถ้าคุณปล่อยให้คนทุจริตเข้ามา คุณก็ให้ใบไฟเขียว ที่เขา สำหรับคนเหล่านี้ที่จะโกงที่จะรีดไถที่จะปล้นประเทศและในสุดเนี่ยราคามันคือลูกหลานของเราเองครับเด็กที่ตายในผับเนี่ยไปเที่ยวผับไม่ควรจะตายนะครับผมรับไม่ได้นะครับที่อินฟูบางคนบอกเฮ้ยไอ้พวกไปเที่ยวผับเนี่ยมันที่อโคจ ที่อโค ร จรคุณอะไร ตายไปคือเรื่องมึงไม่ใช่นะครับการไปเที่ยวผับนะครับมันไม่แปลว่าคุณจะต้องตาย มันเป็นสิทธิ์ของเขา นะครับไอ้เรื่องที่อโคจรหรือไม่เป็นมุมมองทางศาสนาของแต่ละคนว่ากันไป แต่คุณจะบอกว่าคนเที่ยวผับบาร์เป็นคนเลวคนชั่วเป็นที่อโคจรตายก็เรื่องของมึงอย่างเงี้ยไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นการไปเที่ยวผับไม่จำเป็นจะต้องตายนะครับถ้ามันไม่มีการรับส่งรับสวยใช้วัสดุที่ไม่มีเพราะฉะนั้นกลับมาที่เรื่องเดิมนะครับผมว่า 5,000 คนเสียไปเนี่ยนะครับประเทศไม่เดือดร้อนและประเทศเราจะปลอดภัยมากขึ้นด้วยดีกว่ามีคนที่ได้เป็นข้าราชการด้วยการซื้อตำแหน่งไปคุมงานโยธาคุมตำรวจคุมองค์กรต่างๆของประเทศไทย